สามารถที่จะเรียกรถอย่างเงี้ยนะคะ ไปได้เลย ลงไปรับเขาจะรับให้เราถ้ามีแอปหรือไม่ก็บอกกับเจ้าหน้าที่ให้เขาเรียกให้เราก็ได้นะไปสถานีรถไฟเลยค่ะนั่งมาแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะถึงสถานีรถไฟนะคะสถานีรถไฟใหญ่มากเลยค่ะแล้วก็วิวทิวทัศน์สวยมากนี่อากาศก็ถึงดีนะคะไปมีตำรวจตลอดเวลานะห้ามทำอะไรผิดนะไปเอ็กซเรย์กระเป๋ากันค่ะเราทำเช็คกระเป๋าเสร็จแล้วเข้ามาเสร็จเราก็ไปซื้อตั๋วที่เดิมนะคะแล้วก็ดูเวลาแล้วก็นั่งรอรถไฟมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปกันค่ะจริงๆเราขึ้นตู้ไหนก็ได้เพราะว่ามันเดินถึงกันหมดแหละเราเดินขึ้นตู้สารจ้ะแล้วก็ขึ้นรถมาแล้วนั่ง A4 AB5 อยู่แถวนี้แหละค่ะตอนนี้เราก็ได้นั่งที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะที่นี่ไม่ชอบทิ้งขยะมีกล่องนมไม่ทิ้งกันเลยภูเขาก็สวยมากเห็นไหมทางมาจางเจียเจี้ยค่ะภูเขาก็สวยมากเลยนั่งมายังไม่ทำคลิปเลยอ่ะ20 นาทีถึงจางเจียเจี้ยแล้วอ่ะส่วนมากเขาจะตัดทะลุเขาไปเยอะมากเลยถึงแล้วก็จะค่อยๆเข้าค่ะจางเจียเจี้ยค่ะที่นี่สถานีใหญ่มากนะคะใครจะมาต้อง6 ชานชาลาต้องรีบมาเพราะมันต้องเดินขึ้นเดินลงกระไดประมาณ6 ชานชาลา7 ชานชาลามั้งใหญ่นี่เราก็กำลังจะเดินลงไปเดินกันออกไปนะคะมีห้องน้ำแล้วก็เดินออกไปตู้กดน้ำมีตู้กดน้ำน้ำร้อนน้ำเย็นมีถังก็ค่อยๆออกไปเลยค่ะจะไปเดินสวนมาขนาดนี้บ้างคือรู้ว่ารีบนะแต่ว่าเขาไม่รอเลยลงมาแล้วค่ะก็มีหลายสถานีนะคะต้องลงกระไดเลื่อนนะคะกระไดธรรมดาไม่ไหวค่ะกระไดธรรมดาไปไม่ไหวบางทีคนเยอะมากแล้วสถานีนี้คนเยอะจริงสถานีจะเห็นไหมทุกคนซึ่งกระดาษวันอังคารนะคะถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์คือว่าแต่เราก็จัดตารางอยู่แล้วว่าเราไม่มาวันเสาร์อาทิตย์คนมันเยอะขนาดที่ฉางชาคนเยอะขนาดนั้นเลยเราไม่มาแน่ๆมีรูปบอกมีอะไรบอกทำดีมากเลยพอตั๋วเราออกมาเสร็จแล้วก็ขวามือเรามีที่ให้นักท่องเที่ยวถามนะคะว่าไปไหนทำอะไรให้ถามได้เลยแต่ไม่รู้ว่าเขาจะพูดภาษาอังกฤษป่ะนะใหญ่มากจะมีแท็กซี่มารอพูดรอถามเราเลยนะว่าไปไหมยังไงอะไรเงี้ยพอเราบอกว่าเอาโรงแรมให้ดูเขาบอกมาเลยแต่จริงๆแล้วทุกคนต้องถามเลยนะเท่าไหร่เราก็บอกว่าเท่าไหร่เขาก็ยกมือ40เราก็บอก30เอาก็เอาไม่เอาอย่าเอาใช่ไหมแต่เขา30ก็โอเคเขาพามาเนี่ยก็เดินมาอีกคนนั้นมันมาเรียกให้แล้วจะมีแท็กซี่มาพวกนั้นเป็นนายหน้าเดินไปหาแบบผู้หญิงคนนั้นเลยแต่ตกลงให้ดีนะว่า2 คน30นะอย่ามาทำแบบนั้นนะเขาก่อนไม่ได้นะอ๋อเป็นแท็กซี่ป้ายดำนะโอเคไปได้นั่งโตต้าไหมอะไรคันนี้นะกทนี้นะนี่ดีกว่านะโตต้าเพราะว่ามาจากสนามบินไม่ใช่แบบนี้อันนี้โอเคดีหน่อยไม่ใช่แท็กซี่เข้าเมืองมาแล้วเห็นบ้านเมืองแล้วนี่ไงติดนี่เลยเรามาน้องตรงนี้แสดงว่าคนมาเที่ยวเยอะเงินหมุนเวียนดีเขาก็จะอยู่ดีกินดีไม่ต้องออกจากบ้านเมืองก็อยู่บ้านเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาก็ทำมาหากินกันไปมีอุโมงค์ด้วยแรบขึ้นมาแล้วคือเจริญเจริญมากเจริญจนแบบบอกไม่ถูกสมัยก่อนเรามองว่าจีนแบบว่าอะไรอยู่ใน
ในป่าในอะไรไม่ใช่ในป่าในนะแต่จังหวัดอะไรเงี้ยแต่จริงแล้วมาแล้วผิดไปเลย ผิดจากที่เราดูโทรทัศน์นะไม่ใช่จะผิดจากที่เรามา แต่ก็ยังบอกไม่ได้เดี๋ยวขอไปที่กำแพงเมืองจีนก่อน ว่ากำแพงเมืองจีนเนี่ยยังเป็นยังไงเจริญแบบนี้ไหมโอ้นี่เจริญจริงๆนะไม่ได้เจริญเล่นๆนะเห็นไหมดูซะก่อนทำยังไงให้พี่ไทยเราเลิกแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็มาแก้เศรษฐกิจมาแก้การท่องเที่ยวให้มันดีกว่าไหมอะไรเงี้ยบ้านเรานี่แก้แต่รัฐธรรมนูญไม่รู้จะเป็นอะไรลืมบอกว่าเขาเปิดกระจก ถ้า นะ มี คะ ฝนเล็กน้อยนะ เขาไม่ได้เปิดแอร์ให้เรานะคะไม่ต้องตกใจ แล้ววันนี้มีเมฆเป็นศูนย์ เข้ามาถึงโรงแรมเลยคันนี้ดีมากเลยมาจอดให้ถึงโรงแรมเลยค่ะ เป็นซอยที่มีของกินของใช้อาหารเหมือนกันเลยเนี่ยมาอยู่ตั้งนานพี่ไถได้อยู่แค่ตรงนี้อยู่ปลายจมูกมาจอดรถอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เดินไปเดินมาหาโอ้ยหานานกันเขาต้องใช้พาสปอร์ตด้วยนะเราก็เอาพาสปอร์ตมาให้เขานี่โรงแรมอยู่ติดถนนนี่แหละ อยู่ติดก็บอกอยู่ติด ต้องใช้พาสปอร์ตเข้านะทุกคน ที่นี่มีลิฟต์นะคะ ออกจากลิฟต์มาก็เข้ามาเลย มีตัวเลขเป็นภาษาจีนและภาษาอังกฤษมีทั้งเลขแล้วก็ภาษาจีน 401 นะคะ ห้องก็โอเคนะนี่ สวยงาม ใช้ได้เลยนี่เดี๋ยวขอดูห้องน้ำก่อนนะห้องน้ำเป็นแบบนี้นะคะนี่มีชักโครกนะคะ อันนี้เป็นผนังเลยผนังแปลกใจที่นี่เขาจะให้แต่ผ้าเช็ดหัวผ้าเช็ดตัวไม่มีแล้วจะเช็ดตัวยังไงไม่รู้แล้วก็ไม่มีผ้าเช็ดเท้าทุกที่เลยทุกโรงแรมเลยมีเมื่อวานนี้มีวางหินแผ่นไว้ให้อ่ะที่แบบว่าเหยียบแล้วมันแห้งก็แค่นั้นมีเท่านั้นจริงๆก็ดีที่นี่เขาให้อะไรนะให้คะแนนเยอะก็เลยลองมาอยู่ติดถนนใหญ่แล้วก็ มันใกล้ทางขึ้นกระเช้าด้วยเขาก็จะมีน้ำชาน้ำร้อนมาให้เรารู้สึกจะมีชาด้วยนะเนี่ยในนี้แล้วก็มีน้ำร้อนมีสบู่แชมพูแปรงสีฟันมีใส่ชาให้ด้วยจะได้ไม่ต้องตามหาเขาแล้วก็มีไดร์เป่าผมอยู่ตรงนี้นะก็โอเคปะ let's go to ไปเที่ยวกัน